าคุณอยากเห็นทีมชาติญี่ปุ่นที่ไม่ได้มีแค่เกมบุกสวยๆแต่มีดราม่าเหงื่อและเสียงหัวเราะแบบนี่ทีมชาติหรือวงการบันเทิงคลิปนี้คือคำตอบจากแมตช์ที่เริ่มต้นพังแต่ว่ากลับพลิกเกมจนคว้าชัยมาได้แถมเบื้องหลังการฝึกซ้อมยังโคตรเข้มแต่ก็มีมุมฮาๆให้พวกเราได้ยิ้มกันแอดมินจะพาไปดูว่าญี่ปุ่นเขาทำยังไงถึงกลายเป็นทีมที่เหนื่อยแต่ชนะได้ทุกครั้งที่นี่168 Comment Channel ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่168 Comment Channel ค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม168 Comment Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ยาวๆกันเลยเรายังอยู่ที่ศึกวอลเลย์บอลระดับโลกกันอยู่นะคือต้องบอกว่าในช่วงนี้นะโอ้โหกระแสการชื่นชมคนไทยเนาะมันกระหึ่มหมดเลยโอ้โหเรียกว่าคนไทยเนี่ยคือชอบวอลเลย์บอลจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาในแต่ละชาตินะการเชียร์อย่างเงี้ยมาสคอตเห็นไหมยังกระหึ่มระดับโลกยังไม่พอนะกรรมการก็ยังประทับใจคนไทยคือเราเนี่ยชื่นชอบกรรมการแบบว่าเขาไม่เคยเห็นที่ใดในโลกอะค่ะเอาละค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าศึกวอลเลย์บอลระดับโลกแบบนี้มันไม่ใช่เกมในสนามแต่ว่ามันคือการวัดใจและกันบ้านที่จะต้องแต่ละทีมอะค่ะจะต้องทำมาอย่างทีมญี่ปุ่นเนี่ยที่เราเห็นนะคือเขาโชว์ให้เห็นแล้วนะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่เล่นสวยนะแต่พวกเธอพร้อมจะสู้กันแบบแต้มสุดท้ายเลยขณะเดียวกันกับทีมไทยของเราเนี่ยก็ยังเป็นขวัญใจแฟนๆด้วยสไตล์ที่แบบดุดันและมีสีสันจุดแข็งคือเกมรับเหนียวแน่นลูกเล่นรวดเร็วและความสามัคคีที่เป็นเอกลักษณ์แต่จุดอ่อนก็ยังเห็นชัดในเรื่องพลังเกมบุกที่บางครั้งเนี่ยค่ะยังไม่คมพอและการแก้เกมเวลาถูกคู่แข่งกดดันหนักๆเนี่ยซึ่งอันนี้แหละมันคือคำถามใหญ่ว่าสาวไทยของเราจะก้าวข้ามกำแพงระดับโลกได้ยังไงแอดมินก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมเนี่ยค่ะมาพูดถึงทีมชาติญี่ปุ่นกันแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับทีมไทยของเรานะคะเพื่อพัฒนาทีมไทยของเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมหลายแมตช์เนี่ยการเริ่มต้นที่สะดุดของญี่ปุ่นเนี่ยนะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าอย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยค่ะกับเนเธอร์แลนด์ทีมญี่ปุ่นเขาออกตัวมาไม่ค่อยดีจะมีความผิดพลาดส่วนตัวเยอะแต่เขาสามารถพลิกกลับมาได้ด้วยการเก็บแต้มในช่วงกลางจนถึงท้ายเกมอันนี้แหละค่ะคือความแตกต่างของทีมใหญ่คือแม้ว่าจะเริ่มต้นพลาดเนี่ยนะคะแต่ว่ายังหาทางจบด้วยชัยชนะแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งด้านเทคนิคของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะเน้นการโจมตีที่ใช้มิดเดิลเป็นแกนหลักพอเปิดช่องให้หัวเสาได้คู่แข่งก็มาร์กยากทันทีจุดนี้คือการบ้านใหญ่ที่ไทยเราจะต้องระวังเพราะถ้าบล็อกเราอ่านจังหวะไม่ขาดโดนเจาะยับแน่นอนเลยมาถึงเบื้องหลังที่โหดแต่ก็ยังมีมุมฮาๆให้ได้ผ่อนคลายกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยนะในเรื่องของการซ้อมเนี่ยนะเขาแบบหนักมากเข้มข้นมากนะจนแบบว่าเขาเนี่ยมีการเล่นเวทเสริมหลังกันเลยนะเพื่อเรียกว่าเป็นการเพิ่มพลังบล็อกแล้วก็สปีดแต่ก็ยังมีมุมเบาๆอย่างการแบบว่ามีการแซวกันเรื่องทรงผมนะน่ารักอะค่ะแล้วก็แซวกันเรื่อง iPad ในห้องพักอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เราเห็นโมเมนต์อีกด้านของทีมว่านอกจากเขามีความจริงจังความดุดันความแบบความโหดแล้วเนี่ยนะแต่เขาก็ยังมีความเป็นมนุษย์มีความน่ารักตะมุตะมิกันในทีมนะคะบทเรียนสำหรับทีมไทยคุณผู้ชมคะเกมญี่ปุ่นเนี่ยสะท้อนเห็นว่าไอ้จุดเล็กๆอย่างการเริ่มต้นดีหรือไม่ดีเนี่ยนะมันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญและไทยเราเนี่ยต้องหาทางแก้โจทย์นี้เพราะว่าเราเนี่ยมักจะเริ่มต้นช้าอย่างที่บอกกันนะคะว่าเราเนี่ยเริ่มตัวออกตัวช้าเนาะแล้วก็มาเร่งปลายซึ่งมันเสี่ยงเจอทีมใหญ่ปิดเกมเร็วกว่าที่เราจะกลับมาได้นั่นเองแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ทีมไทยเวลาขึ้นเจอกับทีมท็อประดับโลกเนี่ยมักจะติดกับดักเดิมๆก็คือการเสียแต้มจากความผิดพลาดเล็กๆค่ะที่สะสมมาจนกลายเป็นเรื่องใหญ่พอคู่แข่งอย่างญี่ปุ่นหรือว่าเซอร์เบียเนี่ยเขาจับทางได้นะเขาก็ใช้เกมเร็วแล้วก็พลังบล็อกบทจนแบบเราหายใจไม่ทันความท้าทายก็คือไทยจะหาทางออกยังไงจะพัฒนาเกมให้หนักพอจะกดดันคู่ต่อสู้ได้ไหมหรือจะต้องยกระดับการอ่านเกมและการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าอันนี้ค่ะคือจุดที่ทำให้แฟนๆลุ้นว่าเราจะก้าวไปอีกขั้นได้จริงหรือจะติดอยู่แค่ทีมที่เล่นสนุกแต่ยังไม่พอที่จะชนะทีมยักษ์ใหญ่ระดับโลกได้
คือญี่ปุ่นน่ะที่เขาเริ่มเกมได้แย่นะเขากลับพลิกสถานการณ์ด้วยการบีบให้คู่แข่งพลาดเองจังหวะสำคัญคือช่วงท้ายเซตที่พวกเธอนั้นเปลี่ยนจากผู้ถูกกดดันกลายมาเป็นทีมที่เดินหน้าลุยเต็มพลังเกมรุกหัวเสาเจาะทะลุบล็อกเกมรับเหนียวจนบอลแทบไม่ตกพื้นอ่ะทุกแต้มที่ญี่ปุ่นเขาได้มาเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่คะแนนอ่ะแต่ว่ามันคือแรงกดดันที่กองไว้บนไหล่ฝั่งตรงข้ามซะงั้นอ่ะโอ้โหนี่แหละมันคือจุดที่เกมเปลี่ยนของญี่ปุ่นค่ะผลคือญี่ปุ่นเก็บชัยชนะมาได้แบบสุดมันแม้ว่าจะเริ่มต้นพลาดนะแต่ว่าพวกเธอเนี่ยแสดงให้เห็นว่าไอ้ความนิ่งและการปรับเกมในสถานการณ์กดดันเนี่ยมันคืออาวุธลับที่แท้จริงของญี่ปุ่นหันกลับมาดูทีมไทยของเราค่ะอันเนี้ยต้องบอกว่ามันคือบทเรียนใหญ่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะไปต่อในระดับโลกอ่ะเราต้องไม่ใช่แค่แบบเล่นสนุกอย่างเดียวอ่ะคือเราต้องเล่นแล้วปิดเกมไม่ได้ด้วยในจังหวะเวลาที่มันสำคัญที่สุดเพราะว่าในสนามระดับนี้นะความผิดพลาดแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะมันอาจหมายถึงความฝันทั้งทัวร์นาเมนต์พังลงทันทีเลยคือการเตรียมตัวการเตรียมแข่งการเตรียมทีมที่แบบว่าโอ้โหใช้เวลาในการทำงานมาทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันพังลงไปเพราะว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้แอดมินมาพูดถึงเรื่องเบาๆกันบ้างนะคะในแมตช์ที่ทีมสาวไทยเนี่ยต้องมาเดือนกับทีมญี่ปุ่นในศึกชิงแชมป์โลก 2025 เนี่ยที่น่าจับตามองยิ่งกว่าผลการแข่งขันก็คือบรรยากาศในฮอลล์คุณผู้ชมโอ้โหคือแบบว่าแฟนไทยยุคใหม่เนี่ยนะสุดๆจริงๆยอมรับเลยคือไม่ได้มีแค่การฮึดสู้ทีมเชียร์ไทยแบบจัดหนักจัดเต็มเท่านั้นนะแต่ว่าแฟนคลับบางส่วนนะยังเชียร์ญี่ปุ่นด้วยอันนี้แหละค่ะยอมนับถือเลยแล้วก็เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคนทั่วโลกเนี่ยค่ะเขาชื่นชมคนไทยนะคะคือแบบว่าขนาดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับญี่ปุ่นเนี่ยเรายังไปดูในสนามหนาแน่นตึ๊บเลยนะคะเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเชียร์ธรรมดาแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นการแข่งขันที่มันและเดือดมากๆระหว่างกองเชียร์เลยทีเดียวซึ่งกลายเป็นที่น่าสนใจไปทันทีเลยค่ะคุณผู้ชมพลังเชียร์ของบ้านเราเนี่ยนะบอกว่าไม่ต้องพูดถึงเลยกระหึ่มทุกสนามไม่ว่าจะเป็นเสียงตะโกนหรือจังหวะเชียร์ที่เป็นเอกลักษณ์เรียกว่าได้ลุ้นกันหายใจจะวายกันไปเลยทีเดียวมีทั้งมัสคอตน่ารักอย่างที่บอกนะโอ้โหพี่แกเต้นกินขาดเรียกว่า โอ้แย่งซีนในสนามไปเลยอะค่ะและยังเรื่องของการจัดการระบบที่ดีเยี่ยมนะคือสร้างความอบอุ่นสร้างความเป็นกันเองสร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาแล้วทีมงานทั้งทุกส่วนเลยกันอย่างต่อเนื่องเลยเป็นที่น่าสนใจไปทันทีเลยค่ะแล้วก็ได้รับเสียงเชียร์ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเลยนะโอ้โหข่าวดีอีกก็คือ VNL 2026 เราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดอีกโอ้โหเป็นไงล่ะคุณผู้ชมสุดยอดเลยสรุปแล้วนะถึงแม้ว่าผลงานในสนามเนี่ยนะต้องมาลุ้นกันแต่ว่าเรื่องพลังเชียร์การต้อนรับของแฟนวอลเลย์บอลไทยนี่โอ้โหต้องบอกว่าท็อปฟอร์มจริงๆยกนิ้วโคตรเก่งเลยค่ะคราวนี้แอดขอเจาะประเด็นที่เรียกว่าเป็นที่จับตามองกันแบบนานแสนนานกับเรื่องโค้ชญี่ปุ่นค่ะเฟอร์แฮตอาร์บักชาวตุรกีซึ่งเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ปีนี้นะโดยเขามีเป้าหมายหลักก็คือว่าการพาทีมญี่ปุ่นไปแข่งขันในโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิส 2028 คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะว่าโค้ชทีมญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่ทีมมีปัญหาเนี่ยหรือว่าทีมดรอปไปในเกมโค้ชเขาคือคีย์สำคัญเลยพลิกสถานการณ์ได้แบบโคตรบวกอย่างที่บอกนะว่าโค้ชเขาเนี่ยกล้าเปลี่ยนตัวกล้าปรับตำแหน่งแบบไม่น่ามีปัญหาอะไรเรียกว่าชิวเฉียดแต่สุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะมาได้อะโค้ชเขามีความแน่นอนและความชัวร์ในการแก้เกมแบบวิเคราะห์และอ่านเกมขาดสุดๆเลยแรงกดดันด้านสภาพจิตใจต้องบอกว่านักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะต้องเจอกับภาระคือแพ้คือจบอันเนี้ยมีผลต่อฟอร์มการเล่นมากแค่ไหนและทีมไทยจะสร้าง mindset แบบนี้ได้ยังไงการพัฒนาของผู้เล่นใหม่โฟกัสที่ผู้เล่นดาวรุ่งของไทยที่จะกลายเป็นอนาคตของทีมว่าพวกเธอนั้นมีจุดไหนที่ต้องเร่งสร้างเพื่อก้าวสู่เวทีโลกสุดท้ายแล้วนะวอลเลย์บอลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องพลังอย่างเดียวเรื่องใจและการแก้เกมทีมญี่ปุ่นเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถึงเริ่มต้นมันจะไม่ดีมันจะพังนะให้เขานำไปก่อนโอ้โหแบบว่าห่างกันเยอะแต่ถ้าใจเรานิ่งพอและหาทางแก้เกมได้ก็ยังกลับมาชนะได้เสมอ
ส่วนทีมสาวไทยของเราอันเนี้ยคือบทเรียนที่เราเนี่ยต้องเก็บไปคิดต่อว่าการจะยืนในระดับโลกได้เนี่ยเราต้องไม่ใช่แค่เป็นทีมที่สร้างสีสันสร้างความสนุกให้เขาอย่างเดียวนะเราต้องปิดเกมให้เป็นเพราะชัยชนะไม่รอใครค่ะและความผิดพลาดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นกำแพงใหญ่ที่ขวางทีมสาวไทยของเราก็เป็นได้ค่ะเอาละค่ะและนี่ก็เป็นแค่การวิเคราะห์ของแอดมินนะคะที่ชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลค่ะถ้ายังไงอยากให้คุณผู้ชมนะคะมีความคิดเห็นยังไงในทางด้านไหนนะคะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้กันเยอะๆค่ะเรามาแชร์ความคิดมาแชร์ไอเดียกันนะคะและคุณผู้ชมถ้าชอบแนวคลิปแบบนี้อยากเห็นการวิเคราะห์แบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาอีกจะได้ไม่พลาดทุกดราม่าทุกแต้มพลิกเกมในวงการวอลเลย์บอลและถ้าอยากรู้ว่าทีมสาวไทยจะเอาตัวรอดจากคู่แข่งสุดโหดได้ยังไงไปดูคลิปนี้ต่อได้เลยแอดแนบไว้ตรง End Screen ให้แล้วค่ะเอาละค่ะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม168 Comment Channel ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ